ก็จะมีตั้งแต่ข้อมูลที่เกี่ยวกับสินค้าที่เกี่ยวข้องบริการที่เกี่ยวข้องยอดเงินขายและส่วนแบ่งตลาดอันนี้เนี่ยจะต้องดูข้อมูลยาวไปถึงบริษัทที่อยู่ใน Single Economic Entity ด้วยนะคะแล้วก็อาจจะต้องดูไปจนถึง Deal Structure ว่าเป็นการซื้อหุ้นเป็นการซื้อทรัพย์สินหรือเป็นการทำทั้งสองอย่างซึ่งเพื่อที่จะดูว่าณจุดไหนถือว่าเป็นการรวมธุรกิจนะคะดู Group Structure ทั้งก่อนและหลังแล้วก็ดู Market Size ทั้งหมดเพื่อที่จะวิเคราะห์ผลกระทบต่อตลาดที่จะเกิดขึ้นจากดีลนะคะค่ะอันนี้ก็จะกล่าวให้เห็นถึงความสำคัญในแง่ของการทำ multi jurisdictional merger analysis อย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่ว่ามีหลายๆกรณีเลยที่ผู้ประกอบการเนี่ยมีการขายสินค้าไปต่างประเทศด้วยทำให้การทำ transaction หนึ่งครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้กระทบแค่ประเทศไทยประเทศเดียวมันมีผลกระทบไปจนถึงประเทศอื่นๆด้วยนะคะจึงทำให้เวลาที่ทำ merger control analysis เนี่ยเราจะต้องกำหนดขอบเขตให้ดีด้วยนะคะเพราะว่าอย่างไรเนี่ยในต่างประเทศเนี่ย requirement อาจจะไม่เหมือนประเทศไทยอาจจะต้องมีข้อกำหนดที่เข้มกว่าบางประเทศมีเฟส1เฟส2นะคะแล้วบางประเทศนี่ไปจนถึงว่าทำ closing ไม่ได้ถ้ายังไม่ได้อนุญาตแล้วก็อาจจะใช้เวลาค่อนข้างนานเพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมการตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อที่จะไม่กระทบวัน closing นะคะก็เนื่องจากว่ากฎหมายไทยเนี่ยหลักเกณฑ์การเข้าซื้อหุ้นเนี่ยมันรวมถึงการเข้าซื้อหุ้นโดยทางตรงแล้วก็ทางอ้อมด้วยการที่ไปซื้อกันในชั้นเลเวลของ holding company ก็ถือว่าเป็นการรวมธุรกิจได้เช่นเดียวกันก็คือต้องมาพิจารณาของตัวเกณฑ์ของการเข้าซื้อหุ้นแบบนี้นะคะแล้วก็เวลาดูว่าเขามีตลาดมีส่วนแบ่งตลาดยังไงเนี่ยคือเราก็ใช้ตัว single economic entity มาจับเพื่อดูส่วนแบ่งตลาดของกลุ่มทางบริษัทนะคะเพราะฉะนั้นเราก็สรุปได้ว่าไม่ว่าจะซื้อหุ้นกันหรือรวมธุรกิจกันในชั้น holding เนี่ยก็ถือว่าเป็นการรวมธุรกิจได้เช่นเดียวกันเหมือนที่ทำกันในชั้นของ operating company ได้เหมือนกันค่ะกฎหมายก็กำหนดไว้ 4 เกณฑ์หลักๆในมาตรา 52 ของพรบแข่งขันทางการค้าค่ะโดยยังไม่ได้มีการกำหนดไว้ชัดเจนว่า4 ปัจจัยหลักเหล่านี้ใช้อย่างไรบ้างนะคะแต่ว่าอยากจะบอกท่านไว้ให้เป็นหลักเกณฑ์ในการดูว่าถ้าจะต้องไปขออนุญาตการรวมธุรกิจหลังจากที่เราพิจารณาว่าอันนี้เป็นการรวมธุรกิจแล้วเนี่ยเราจะต้องมองเรื่องอะไรบ้างประเด็นแรกเลยคือความจำเป็นทางธุรกิจค่ะประเด็นที่ 2 คือประโยชน์ต่อการพัฒนาทางด้านธุรกิจนะคะประเด็นที่ 3 นี่คือจะต้องไม่มีผลกระทบร้ายแรงต่อเศรษฐกิจของประเทศไทยค่ะและประเด็นที่ 4 คือผลกระทบจะต้องไม่มีผลกระทบร้ายแรงต่อส่วนได้ส่วนเสียที่หรือประโยชน์ที่ควรได้รับของผู้บริโภคนะคะซึ่งจริงๆแล้วก็บอกว่าหลักเกณฑ์เหล่านี้ค่อนข้างกว้างแล้วก็ตีความได้หลากหลายด้วยประการแรกเลยเนี่ยก็คงจะต้องเข้าใจ structure ของ transaction ก่อนเข้าใจก่อนว่านี่เป็นการซื้อธุรกิจมี overlap มีความทับซ้อนไหมเป็นการซื้อหุ้นซื้อทรัพย์สินหรือเป็นการ amalgamate ต่างๆเหล่านี้มันมีกฎเกณฑ์ทางกฎหมายเข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะก็เป็นเรื่องที่จำเป็นที่ต้องการมารีวิวก่อนอย่างที่เรียนไปในบางดีลเนี่ยเราทำควบคู่ไปกับ due diligence ด้วยซ้ำนะคะเรื่องที่ 2 ก็คือ know your business and the market ก็คือรู้ว่าธุรกิจของเราเนี่ยมีธุรกิจอะไรบ้างมีสินค้าและบริการอะไรบ้างแล้วก็ตลาดมีผู้เล่นกี่รายเพื่อที่เราจะสามารถคาดได้ว่าในการทำธุรกิจในการรวมธุรกิจครั้งนี้เนี่ยมันจะมีผลกระทบต่อตลาดไหมบางทีเรารู้อยู่แล้วว่าเราอาจจะมีอำนาจตลาดหรือเรามี market share สูงในสินค้าบางอย่างเนี่ยเราอาจจะต้องตระหนักก่อนเลยว่าการทำดีลนี้เนี่ยมันอาจจะต้องไปขออนุญาตต่อ OTCC หรือเปล่านะคะเรื่องที่ 3 ก็คือ know your group company บางทีเนี่ยอาจจะเป็นบริษัทที่เป็น conglomerate หรือมีบริษัทหลายๆที่เป็นบางบริษัทขนาดเล็กหน่อยบางบริษัทขนาดใหญ่หน่อยมีdominant ในสินค้าเดียวแต่ในส่วนที่เหลืออาจจะไม่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารู้เนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องรู้ไปจนถึงทั้งกลุ่มด้วยว่าสินค้าและบริการมีอะไรบ้างอย่างที่เรียนไปตอนต้นเรามีหลักเรื่อง Single Economic Entity นะคะแล้วเรื่องพันล้านก็สำคัญไม่แพ้กันก็คือดูตลาดในตลาดหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งถึงพันล้านก็ต้องแจ้งแล้วก็ถ้าไม่แจ้งเนี่ยแค่7 วันเท่านั้นก็
โทษคิกอินทันทีเพราะฉะนั้นต้องใช้ความระมัดระวังแล้วก็ถ้าไม่แน่ใจหรือต้องการจะปรึกษาหารือก็สามารถหารือมาที่ทางสำนักงานได้หรือว่าทางหารือไปทาง OTCC นะคะอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่